พูดโง่โง่แม่งนะทำไมนายกไม่สั่งการโอ้นี่จะเป็นตาสีภาษายังไม่ว่าแต่นี่เป็นนักการเมืองเป็นขั้วการเมืองไม่รู้กฎหมายไม่รู้เรื่องราวอะไรเลยเหรอน้ำท่วมทำไมนายกไม่สั่งการถามคำว่าคุณมีนายกแล้วเหรอตอนนี้มีแล้วเหรอคุณไม่รู้เหรอนายกจะปฏิบัติหน้าที่ได้ก็ต่อเมื่อแถลงนโยบายต่อรัฐสภาเป็นที่เรียบร้อยตามกฎหมายตอนนี้เขายังไม่มีอำนาจสั่งการใครก็ไม่ได้เนี่ยพูดจางโง่โง่โง่จริงโง่ปลอมแกล้งโง่ก็ไม่รู้จะปล่อยข่าวออกไปแบบนี้ครับเนี่ยสันดานพรรคเนี้ยโกหกตอแหลปิ้นปล้อนกระล่อนทองนี่คือพรรคสีนี้น่าเกลียดที่สุด